บให้ดังตบให้ดังสะอาด1 2 3สงบมือกดอกไว้เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะคุณครูมีรูปอะไรมาให้เด็กๆดูเนาะคุณครูมีรูปปลาให้เด็กๆดูวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆปะติดรูปปลาให้คุณครูหน่อยปลามันสวยได้ยังคะสวยค่ะยังเลยเพราะว่าคุณครูเนี่ยมีเศษกระดาษเล็กๆมาให้เด็กๆปะติดให้คุณครูหน่อยเด็กๆก็เอาเศษกระดาษแล้วก็คุณครูก็จะมีกาวคุณครูก็จะมีกาวมาให้เด็กๆเด็กๆก็เอากาวเนี้ยมาทากับกระดาษแล้วก็เอามาเปิดรูปปลาให้คุณครูได้ไหมคะได้ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดูก่อนเนาะเด็กๆดูของคุณครูก่อนนะคะแล้วเด็กๆค่อยทำนะคะแล้วปิดแล้วนะเด็กๆไปดูนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหนคุณครูต้าเวลาจะไปกินอาหารบ้างแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวคุณครูก็จะผ่านไปนะคะยังไม่ถึงเวลาเลยค่ะถ้าถึงเวลาแล้วก็ไปกินข้าวสวยไหมคะสวยทีนี้เด็กๆก็ปะติดให้คุณครูหน่อยนะคะของตัวเองให้สวยๆเลยนะคะให้สวยเหมือนของคุณครูนะคะติดในที่เลยยังไม่ได้ล้างออกล้างไม่ออกจับอะไรอย่างนั้นจริงๆเลยไม่ล้างไม่ออกก็ไปเช็ดเหนียวเลยเหนียวมือไปหมดแล้วก็แต่ล้างมือก็ได้ล้างมือมันก็ไม่ออกดีไม่ได้ก็เช็ดก็ได้เช็ดก็เช็ดก็ไม่เป็นไรเช็ดแล้วก็เปื้อนเสื้อ